ลงผมงอกผมขาดหลุดร่วงง่ายปัญหาผมในวัย35 บวกที่ไม่ควรมองข้ามค่ะพอเราอายุ30-35ขึ้นไปนะคะปัญหาผมก็มาเยือนหลายรูปแบบค่ะไม่ว่าจะเป็นบางลงค่ะผมขาดหลุดร่วงง่ายผมงอกสาเหตุที่เป็นแบบนี้แหละคะข้อแรกค่ะฮอร์โมนมีการเปลี่ยนแปลงค่ะพออายุมากขึ้นใช่ไหมคะส่งผลให้เส้นผมบางลงและหลุดร่วงง่าย2ค่ะปัญหาเรื่องความเครียดค่ะรู้ไหมคะว่าความเครียดส่งผลให้สุขภาพผมเราร่วงได้มากขึ้นค่ะสุดท้ายค่ะการดูแลผมที่ไม่ถูกวิธีค่ะใช้ผลิตภัณฑ์ที่ไม่เหมาะสมค่ะทำผมบ่อยค่ะไม่ว่าจะเป็นทำสีผมดัดผมย้อมผมล้วนทำให้เส้นผมขาดหลุดร่วงค่ะคลิปหน้านะคะกิ๊กจะมาบอกวิธีดูแลผมในวัย35ค่ะ